สำหรับท่อนโซโล่เพลงไม่คิดนอกใจของโลโซนะครับก็จะอยู่ในคีย์ของ C major นะฮะแล้วก็จะมีการส่งคอร์ด F เสร็จปุ๊บนะฮะมันจะมีการเล่นเสียงบอร์ดเป็นโกสต์โน้ตอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้นะครับพอเราเล่นโกสต์โน้ตปุ๊บนะฮะมาเล่นที่โน้ตตัว E ครับสาย5ช่องที่7นะครับเสร็จปุ๊บไล่สเกลเลยครับ C D E นะครับสาย5ช่อง3 5แล้วก็7ครับตรงนี้มันจะมีการสั่นสายไวบาโต้นะครับแล้วก็ทิ้งโน้ตนะครับเราจะข้ามสายมาที่สาย3ช่อง5นะครับแล้วก็ช่อง4ตรงช่อง4เนี่ยเราไวบาโต้ไว้นะครับต่อไปจะเป็นการเล่นอะเพจิโอนะครับของ F นะครับตรงนี้เราก็จะเล่น F flop ตรงนี้นะฮะก็คือสาย1ช่องที่5สาย2ช่อง6แล้วก็สาย3ช่องที่5นะครับโดยเราจะสไลด์เข้ามาสาย1ช่อง5นะครับแล้วก็ดีด2ทีนะสลับโน้ตกันแบบนี้นะครับ2รอบเสร็จปุ๊บนะฮะทีเนี้ยพิเศษจะเปลี่ยนมาเป็น F minor ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยน arpeggio เป็น F minor สาย1ก็จะเป็นตัว flat 3นะครับก็จะมาที่ช่อง4แทนแค่นี้ครับ F minor เราจะเล่นรอบเดียวเสร็จปุ๊บนะครับดันสาย2ช่อง6นะครับ1เสียงเต็มพอเราดันสาย2ช่อง6 1เสียงเต็มปุ๊บนะครับเราจะค้างไว้แล้วมาลงที่สาย2ช่อง5พร้อมกับไวบาโต้ครับอันนี้คือเข้าเพลงแล้วจบโซโล่แล้วครับเป็นโซโล่สั้นๆโน้ตช้าๆที่ไม่ยากมากนะครับลองดูตั้งแต่แรกนะครับต่อมาครับมาที่ F major arpeggio นะต่อมา F minor arpeggio จบโซโล่แล้วครับโหโซโล่แบบสุดยอดมากครับเป็นการเล่นโน้ตช้าๆมีการสั่นสายช้าแต่ว่าสมบูรณ์จริงๆครับผมรอฝึกดูครับอันนี้ชื่อเพลงไม่คิดนอกใจของโลโซนะครับลองดูครับทุกคนครับ